เครื่องยนต์สูบเดียวตระกูล CRF 250 CBR 250จนถึง CRF 300 CB CBR 300ตระกูลสูบเดียวของ Honda มันมีการเปลี่ยนแปลงมีการอัปเดตอะไรบ้างตั้งแต่เจนแรกจนถึงเจนปัจจุบันครับสวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ Honda สูบเดียวที่ใช้มาน่าจะตั้งแต่ออก CBR 250ตัวแรก10 กว่าปีแล้วผมจำปีไม่ได้ครับที่ออกตัวแรกเดี๋ยวค่อยๆทยอยขึ้นข้อมูลให้นะครับจาก CBR 250จนปัจจุบันเป็น CBR 300หรือว่าช่างเขาจะเรียกกันว่า286เพราะว่า CC จริงจะเป็น286 cc นะครับความแตกต่างรวบย่อเลยคร่าวๆเลยจะมาคุยให้เพื่อนฟังก็คือหน้าตามันเหมือนเดิมแต่ Honda เขาก็ไม่ได้แบบว่าตีเนียนอารมณ์ทำบล็อกเดียวแล้วใส่ยกอันเลยมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละเจนแต่ละรุ่นด้วยครับอันดับแรกก็คือกล่องไฟการจ่ายน้ำมันต่างๆเนี่ยทุกรุ่นใส่กันได้แต่ว่าการจ่ายน้ำมันอะไรอาจจะต่างกันนิดหน่อยตามความต้องการของรถตามประเภทรถอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมมาจำแนกให้ชัดๆเดี๋ยวคร่าวๆว่าเป็นประมาณไหนครับเป็นคอนเซปต์ไว้เพื่อนๆเป็นข้อมูลกันนะครับเริ่มแรกเลยก็คือ CBR 250แล้วก็ CRF 250ตัวนี้คือเป็นเครื่องเจนแรกนะครับพื้นฐานเครื่องยนต์เหมือนกันแทบทุกประการพาร์ทบางอย่างไม่เหมือนแต่ดูด้วยตาแล้วก็คล้ายแต่มีอย่างหนึ่งที่อันนี้ผมไม่มีข้อมูลแต่ว่าจากคู่มือแล้วเนี่ยมันเท่ากันก็คือองศาแคมของ CBR 250ตัวแรกกับ CRF 250ตัวแรกนะครับ CRF ตัวแรกองศาแคมเท่ากันนะครับ200จำตัวเลขไม่ได้แล้ว200กว่าวัดที่1มิลองศาแคมโดยรวมเท่ากันแต่ไอ้รูประยะแคมหัวโหนกเลยผมไม่แน่ใจเพราะว่าเคยเทียบดูด้วยตาแล้วมันก็เหมือนกันผมตีว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาแคมใส่กันไปกันมาแล้วมันก็วิ่งก็โอเควิ่งใกล้เคียงก็ถือว่าเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครเคยวัดเก็บก็แจ้งคอมเมนต์แจ้งให้ทราบเลยวันนี้ผมข้อมูลไม่ได้วัดเก็บทุกตัวนะครับเพราะเราทำบางอย่างทำแค่ที่เคยทำแล้วมันโอเคก็เลยไม่ได้หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากแต่อันนี้เป็นพื้นฐานไม่มาให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ CRF ตัวแรกกับ CBR ตัวแรกเครื่องพื้นฐานเท่ากันอัตราทุกเกียร์เท่ากันสิ่งที่ต่างก็คือสเตอร์หลังที่ตามขนาดล้อครับเพราะว่าถ้า CRF มันล้อหลัง18กับยางเนี่ยใส่สเตอร์40มาให้ส่วน CBR ใส่ล้อ17ก็ใส่สเตอร์38มาให้เปิดเจออัตราทดรวมก็พอกันครับก็ประมาณนี้พอๆกันแต่เกียร์ตัวเครื่องเราเน้นที่ตัวเครื่องตัวเกียร์เหมือนกันเดียวกันครับต่อมา CBR ก็ใช้ยาวเลยผมจะดูจุดที่แตกต่างอีกอันนึงคือ CRF มีเจนขั้นกลาง CRF เจน2เนี่ยผมตีเป็นรุ่นมีวัดรอบ CRF ตัวแรกเปิด2013นะครับเจน10 ปีแล้วเครื่องพวกเนี้ย CRF เจน2จะมีวัดรอบตัวนี้อัตราเท่าเกียร์มีการปรับโอ้ยผมก็งงคือถ้าไม่ได้ทำกันบ้านก็ไม่รู้เลยสิ่งที่ปรับอัตราทดเกียร์ก็คือเจน2ประมาณปี2018 17-18ผมไม่ชัวร์ปีแต่คือเอาเป็นว่ารุ่นที่มีวัดรอบ CF รุ่นที่มีวัดรอบเนี่ยอัตราทดเกียร์ 1-4 เหมือนเดิมเหมือนตัวแรกแต่เกียร์5และเกียร์6อัตราทดเกียร์เกียร์5มันยาวขึ้นเทียบกับตัวเดิมนะครับเกียร์6มันสั้นลงโดยรวมถ้าเราขี่ลอยๆที่เกียร์6รอบมันจะตีขึ้นเล็กน้อย 200-300 รอบอะไรประมาณนี้ในความเร็วเท่ากันนะครับคืออัตราทดเกียร์2เกียร์สุดท้ายเปลี่ยนส่วน CBR ยังใช้เครื่องเดิมอยู่แล้วต่อมา CBR ก็เป็น300 CBR CB ต่างๆที่เป็น300ก็คือ286ที่ช่างเขาเรียกกันเครื่องบล็อกนี้ก็พอเป็น CBR ตัว300เนี่ยมีการอัพเครื่องยนต์แบบที่เรารู้กันคือยืดชักขึ้นไปแล้วก็มีการอัตราส่วนต่างคงเท่าเดิมยืดชักขึ้นไปท่อนบนเหมือนเดิมองศาแคมเหมือนเดิมสิ่งที่ต่างเขาไม่ได้ยกทำแค่ท่อนบนนะครับท่อนล่างเขาก็ทำอัตราทดเกียร์เปลี่ยนใหม่หมดเลยอัตราทดเกียร์นี้ก็คือจากเจ้าตัว CBR หรือ CB 300ตระกูล300ที่เป็นรถสปอร์ตนะครับอัตราทดเกียร์เปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือ6เกียร์เปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกับรุ่น250เลยแต่อัตราทดขั้นต้นเดียวกันหมดนะครับทุกเจนเปลี่ยนใหม่ในแง่ไหนเปลี่ยนใหม่ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขให้ฟังมาครับคร่าวๆเกียร์ก็คือ
อัตราทดเกียร์ดูที่ตัวเกียร์นะรอบจีขึ้นสั้นขึ้นทุกเกียร์โดยรวมแต่สเตอร์หลังเล็กลง2ฟันจาก38เหลือ36ประมาณนี้ก็คือแต่โดยรวมแล้วเนี่ยพอรวมล้อรวมอัตราทดหลังเนี่ยก็เกียร์ก็จะสั้นขึ้นแสดงว่าที่เกียร์6ในความเร็วเท่ากัน CBR 300จะใช้รอบมากกว่า CBR 250ทั้งที่เครื่องยนต์แรงกว่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือฟีลลิ่งการขับขี่ดีกว่าเยอะรู้สึกแรงขึ้นดึงขึ้นติดมือขึ้นสมูทขึ้นกว่าเยอะแล้วเกียร์6ไม่เหี่ยวเลยอันนี้ก็จะยืนเครื่อง300ที่เป็นอัตราทดเกียร์สั้นชิดเนี่ยก็คือเป็นตระกูล300สปอร์ตก็จะมี CBR 300 R CB 300 R แล้วก็เครื่องที่ไปใช้ในบล็อกอื่นในโมเดลอื่นข้างเคียงเช่น Rebel 300 CL 300ก็ใช้อัตราทดเกียร์เดียวกับ CB และ CBR 300นะครับอัตราทดเกียร์เดียวกันนึกว่าจะจบยังไม่จบมีอีกคันหนึ่งทีนี้พอมาเป็น CRF 300L ตอนแรกผมคิดว่าคงจะยกมาจาก CBR 300เลยเปล่าเลยท่อนบนเหมือนกันอัตราทดเกียร์ต่างกันทีนี้มาต่างครับก็จะเทียบกัน3รุ่นเลยดังนั้นผมก็จะเทียบเป็นเครื่อง CRF 250ตัวแรกเทียบกับเครื่อง CBR 300และเทียบกับเครื่อง CRF 300เทียบอัตราทดเกียร์นะครับท่อนบนเหมือนกันตัวกล่องมันต่างกันอยู่แล้วอันนี้มันก็แต่ว่าใส่กันได้แล้วแต่เวอร์ชันการจ่ายน้ำมันนะครับเทียบเป็นเกียร์ต่อเกียร์ก็คือโดยรวมคอนเซปต์เนี่ยตอนแรกเมื่อกี้ที่เราคุยกัน CBR 300เกียร์จะชิดขึ้นรอบจะถี่กว่าตัว CBR 250ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับ CRF นะครับ250แต่พอมาเป็น CRF 300เกียร์จะต่างเลยเกียร์จะกลายเป็นว่าเกียร์1ถึง4ตัว CRF 300ตึงกว่ารอบจัดกว่า CRF 250และแถมตึงกว่ารอบจัดกว่า CBR 300ด้วยคือใช้รอบเยอะสุดใน4เกียร์แรกนะครับ4เกียร์แรกอันนี้ตัวเครื่องเดียวยังไม่นับสเตอร์นะครับแล้วก็เกียร์5ของ CRF 300จะอัตราทดเท่ากันกับ CRF 250นะมันเท่ากันแต่พอเกียร์6เนี่ยกลายเป็นว่าลดรอบเลยเกียร์6เป็นเกียร์ประหยัดน้ำมันเลยครับหลายคนเลยบ่นกันว่า CRF 300เกียร์6ห้อยก็คือเขาลดรอบเขาใช้รอบเขาใช้อัตราทดที่ยาวขึ้นที่เกียร์6คือเรียบเรียงง่ายคือถ้าเทียบ CRF ด้วยกัน 1-4 จีขึ้นเกียร์5เท่ากันเกียร์6ยาวขึ้นแสดงว่าเป็นรถที่วิ่งฟรีรันประหยัดแล้วก็ถ้าเทียบกับ CRF ด้วยกันมันสั้นขึ้นประมาณไหนผมคร่าวๆก็คือเหมือน 1-4 อ่ะเหมือนเอา CRF 250มาเพิ่มสเตอร์ประมาณ2ฟันประมาณนะครับมันตึงประมาณนั้นแต่พอเป็นเกียร์6เนี่ยเหมือนเอา CRF 250มาลงสเตอร์ประมาณ2ฟัน1หรือ2ฟันแสดงว่าถ้าเราขี่300เนี่ยครับขี่เน้นฟรีรันเนี่ยสเตอร์แทบไม่ต้องยุ่งเลย 1-4 มันจี๋มากๆอยู่แล้วเกียร์6ก็เอามีไว้ไหลไว้เดินทางเวลาเราเข้าป่าเนี่ยมันก็จี๋เหลือเต็มที่ขึ้นสเตอร์อีกสัก 1-2 ฟันนี่ก็เหลือแล้วไม่ต้องขึ้นเยอะแต่ถ้าเป็น250อาจจะขึ้น 3-4 ฟันเนี่ยถึงจะได้ความตึงพอกันแล้ว300เครื่องมันก็แรงกว่าแรงบิดแรงมันก็ดีกว่าก็คือ300จากทุกเกียร์ก็ไม่เหมือนเลยกับ250นะครับเกียร์5แค่มันซ้ำกันที่เกียร์5แค่นั้นเองแต่เทียบกับ CBR สายสปอร์ตกลับกันก็คือกลายเป็นว่า CBR ก็จะยาวกว่าอีกนิดหน่อยแต่เกียร์สุดท้ายจะรอบจีกว่ามันกลับด้านกันนะครับแต่พอคิดรวมสเตอร์อันนี้ผมคิดรวมสเตอร์เลยเพราะว่ามันรวมล้อด้วยหักลบเรียบร้อยจะได้รู้ว่าอัตราทดจริงเป็นเท่าไหร่คร่าวๆถ้าทุกรุ่นล้อเท่ากันเนี่ยกลายเป็นว่าที่เกียร์1ถึง4 CRF 300รอบจัดกว่าหมดเลยและเกียร์6 CRF 300ยาวสุดใช้รอบน้อยสุดเกียร์5ก็ยังจัดกว่าก็คือรวมแล้วรวมทุกอย่างแล้วง่ายๆเลย 1-5 รอบจีกว่าจัดกว่าทุกรุ่นแต่เกียร์6ยาวกว่ารอบต่ำกว่า CF 300นะครับวันฟรีรันเดินทางผมแนะนำตัวเดิมแล้วก็ทำเครื่องเอาให้เกียร์6มีแรงคือจบละส่วน CBR 300R รอบจีทุกรอบทุกเกียร์ก็คือเน้นขับขี่สนุกรอบจีขึ้นถึงแม้สเตอร์จะ36แต่ว่าอัตราทุกเกียร์มันต่างมันพอคิดรวมล้อรวมอัตราทุกไอสเตอร์แล้วเนี่ยที่เกียร์6จีขึ้นใช้รอบมากขึ้นแต่ขับขี่เป็นสปอร์ตครับสนุกตอบสนองดีสปอร์ตเกียร์6ไม่ห้อยส่วน CRF 250L มี2เจนมีวัดรอบเจนไม่มีวัดรอบ
อัตราทดตัวมีวัดรอบที่เกียร์6สั้นกว่าเล็กน้อยส่วน1ถึง4เหมือนกันเกียร์5ก็แทบจะเท่ากันคือนิดเดียวอะแทบจะมันไม่เหมือนเป๊ะแต่ว่าก็แทบจะเท่ากันก็ประมาณนี้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆทราบกันว่ามันไม่เหมือนกันมันดูเหมือนแต่มันไม่เหมือนบอดี้อะไรเดียวกันหมดผมก็รู้สึกทึ่งในความใส่ใจของ Honda มันเหมือนตอนแรกมุมมองที่ก่อนที่จะมานั่งดูข้อมูลเนี่ยมุมมองก็มองว่าHonda เล่นง่ายไปทำเครื่องบล็อกเดียววางหลายรุ่นแต่ว่าเขาจริงจังบล็อกเดียวจริงเขามีการปรับปรุงให้เหมาะกับโมเดลรถนั้นๆเพราะฉะนั้นแค่เครื่องสูบเดียวเนี่ย250ไป300เนี่ยมีถึง4บล็อกคือบล็อก CBR ตัวแรกแล้วก็บล็อก CRF ตัวมีวัดรอบอีกอัตราทดเกียร์หนึ่งแล้วบล็อก CBR 300อีกอัตราทดเกียร์หนึ่งบล็อก CRF 300มีอีกอัตราทดเกียร์หนึ่งเจ๋งมากเอาข้อมูลมาฝากกันวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ